นะครับมีแนวดิ่งก็คือเป็นแนวมาตรฐานทั่วไปเวลาถือถ่ายถัดมาหมวดสองเนี่ยการสั่นสำหรับแทนสมมติว่าคุณไม่มีปัญหาที่แนวดิ่งวางเล็งตัวเนี้ยไว้บนขอบเรียบร้อยแล้วคุณจะไม่ดิ่งคุณจะไม่ดิ่งดิ่งนี้นะแต่คุณก็ยังต้องการการจัดการเพราะคุณจะโค้งนะหมวดสองเนี่ยให้มาใส่ผ่านการถ่ายรถวิ่งและตัวสุดท้ายการถ่ายแบบโมตามแบบไล่ทิศทางคุณถ่ายนักวิ่งเสไปเสมานักวิ่งโดยจะเสไปเสมาอันนี้เป็นน้องหมาน้องหมาที่วิ่งไล่ทิศทางที่เขาไม่รู้เขาจะเอายังไงใช่ครับในเล็กท่านมีงงเลยถ้าเดาไม่ได้ก็ใช้การสั่งต่างๆไล่การคาดเดาตัวดีมอลก็ผมเลือก100ปุ่มถัดมาปุ่มสุดท้ายเนี่ยไฮริสล็อกมันต้องไปใช้กับกล้องที่มันมีออโต้อินเดียครับกล้องพวกกล้องดูหน้าที่เป็นดูมันปรับค่าได้แบบออโต้ไฮริสล็อกเนี่ยมันจะไปช่วยล็อกในเรื่องของการที่เราปรับค่าเองแล้วแต่มันจะเป็นเรื่องไม่ดูครับเพราะพอดีไม่ได้ใช้เอาไปว่ามันมีไฮริสล็อกให้กันแล้วกันจริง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 ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องการตอบโจทย์เรื่องความอะไรแล้วแต่ว่าคุณจะทำเป็น